ก๋วยเตี๋ยวเรือคือก๋วยเตี๋ยวแบบไทยชนิดหนึ่งที่มีรสจัดจ้านน้ำก๋วยเตี๋ยวสีข้นคล้ายก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นสำหรับก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตเป็นที่โด่งดังและทำให้ก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นที่แพร่หลายไปทั่วเนื่องจากในสมัยที่มีการตัดถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นถนนวิภาวดีรังสิตช่วงสะพานข้ามคลองรังสิตจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวทำเป็นเพิงมากมายหลายร้านทำให้ผู้คนที่ขับรถผ่านมาต้องหยุดรถพักกินก๋วยเตี๋ยวทั้งขาเข้าและขาออกจนเนืองแน่นก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตแบ่งออกเป็น3ยุคคือยุคแรกพายเรือสำปั้นขายตามคลองรังสิตและคลองแยกเช่นคลอง1คลอง2และคลอง3ยุคที่2เริ่มตั้งแต่ประมาณปีพุทธศักราช 2501 ยกเรือขึ้นบกแต่นั่งขายอยู่ในเรือตามเพิงหน้าร้านค้าซึ่งก็ยังใช้เรือสำปั้นซึ่งจะพบเห็นในตลาดรังสิตริมถนนพหลโยธินยุคที่3คือยุคปัจจุบันขายในแพหรือใช้เรือต่อขนาดใหญ่หรือเรือเอี้ยมจุ้นจอดลอยลำในคลองรังสิตทอดสะพานให้คนเดินจากริมคลองเข้าไปในเรือและแพซึ่งมีจำนวนหลายสิบเจ้าไม่ใช่เพียงจำนวนร้านก๋วยเตี๋ยวเรือริมคลองรังสิตที่มีอยู่มากมายเท่านั้นที่ทำให้ก๋วยเตี๋ยวเรือกลายเป็นของดังเมืองรังสิตแต่ด้วยเพราะรสชาติที่อร่อยถูกปากและคงความเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรโบราณทำให้ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตยังคงมัดใจคนไทยทุกยุคทุกสมัยแม้ว่าจะไปตั้งที่ไหนแค่มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตก็จูงใจอยากให้เข้าไปรับประทานกันแล้ว